สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมเช่นเคยมาร์ค DIY วันนี้จะพามาดูเครื่องซักผ้า LG พอดีแม่บ้านบอกเวลาซักมีเสียงดังไม่รู้เกิดจากอะไรผมก็เลยมาลองดูก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้เปิดดูว่าเกิดจากอะไรมาดูไปพร้อมกันเลยครับโอ้สาเหตุน่าจะเกิดจากน็อตอะไรคลายสักอย่างใบพัดหลวมเหมือนจะหลุดเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกันผมก็ยังไม่เคยรื้อเหมือนกันไม่รู้เปิดยังไงน่าจะเป็นน็อตน่าจะอยู่ในนี้งัดฝาตัวนี้ขึ้นก่อนโอเคเจอน็อตอยู่ด้านในน่าจะคลายหรือว่าบูทอะไรหลวมหรือเปล่าไงใช่จริงครับน็อตคลายเครื่องผ่านการใช้งานมาหลายปีโอเคใช้ได้ครับแน่นเหมือนเดิมน็อตคลายจริงๆไหนๆก็ถอดแล้วลองถอดออกมาดูเลยข้างในน่าจะสกปรกแล้วล่ะใช้มาหลายปีถอดน็อตออกจะมีลูกยางที่น็อตด้วยต้องระวังอย่าให้หายถอดแล้วก็ลองโอ้หลวมเลยยกใบพัดออกได้เลยโอเคก็ข้างในโอ้เป็นคราบโคลนเลยครับเดี๋ยวลองเอาน้ำฉีดล้างดูคู่อย่างเดียวเอาแหวนดูมีพวกแหวนพวกอะไรต้องระวังให้ดีไม่มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็ล้างเอาพอประมาณลองเปิดเครื่องตั้งโปรแกรมปั่นมามันน่าจะดูดน้ำทิ้งโอเคดูดเครื่องดูด
โอเคครับล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกลับเลย ใส่แหวนลงไปก่อนมีแหวนอยู่ตัวหนึ่งใส่ไปพัดกับเข้าที่มีน็อตขันให้แน่นที่สุดแน่นปึ๊กใส่ฝาครอบกับเรียบร้อยปึ๊กทดสอบก่อนปกติไหมโอเคหมุนปกติไม่มีเหวี่ยงก็ปั่นมาทำงานปกติไหมไม่ปิดฝาไม่ทำงานเรียบร้อยงานปกติฝาเซฟตี้เปิดอยู่โอเคแน่นปึ๊กแล้วก็นานๆทำสักทีหนึ่งตั้งโปรแกรมล้างถังซัก
ก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเลยล้างถังซักล้างตัวเองโอเคครับขอบคุณครับที่รับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ